ไมคนคนนั้นถึงไม่ใช่ฉันก็ไม่ว่าอะไรนะถ้าเธอเลือกคนนั้นไม่ได้อะไรแค่อยากจะรู้ตอบฉันทีได้ไหมที่ผ่านมาก็คงเป็นฉันเข้าใจผิดที่คิดว่าเธอต้องมีใจให้ฉันสิ่งที่เธอได้ทำเพื่อฉันทุกอย่างมันฉันสำคัญกว่าใครเจอปัญหาก็จะไม่กันไม่เคยปล่อยไม่เคยจะทิ้งให้อยู่ลำพังเลยสักครั้งกับเรื่องราวที่เราผ่านมาด้วยกันให้ฉันนั้นคิดอย่างไรบอกคิดถึงก่อนรับฝันบอกว่ารักเมื่อท้องตื่นทำอะไรก็ห่วงไม่มีเรียกว่าอะไรแต่วันนี้เมื่อบอกฉันบอกว่าเราแค่เพื่อนกันที่เธอเลือกไม่ใช่ฉันยังว่างงไม่งงก็ไม่ได้อะไรนะมันก็แค่สงสัยก็แค่งงว่าทำไมคนคนนั้นถึงไม่ใช่ฉันก็ไม่ว่าอะไรนะถ้าเธอเลือกคนนั้นไม่ได้อะไรแค่อยากจะรู้ตอบฉันทีได้ไหมไม่เสียใจไม่ฟุ้งไฟไม่เสียดายก็แค่งงไม่น้อยใจไม่โทษใครก็แค่ไม่เข้าใจก่อนเล่าฝันบอกว่ารักเมื่อตอนตื่นจำอะไรก็ห่วงแบบนี้เรียกว่าอะไรแต่วันนี้มาบอกฉันบอกว่าเราแค่เพื่อนกันที่เธอเลือกไม่ใช่ฉันยังว่างงดีงงก็ไม่ได้อะไร